ที่ท้ายเขื่อนป่าสักนะครับและอานาก็กำลังอะไรกำลังเล่นว่าว เล่นว่าวนี่เดี๋ยวเราดูเชือกขึ้นไป โอ้ นู่นนะว่าวของอานาอยู่บนนู้นเลยมานี่ตอนนี้เราอยู่ที่ท้ายเขื่อนป่าสักนะครับให้ทุกคนดูวิว โอ้โหเก่งมาก แล้วก็วนกลับไปที่อันนา เป็นไงบ้างสนุกใช่ไหมนี่สูงมากเลย